วัสดีครับพบกับผมสีเมืองชาแนลครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับตอนนี้เราอยู่ในโหมดของมือใหม่หัดสร้างครับซึ่งในโหมดนี้ครับก็จะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับรูปแบบการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกแบบบ้านๆในแบบฉบับของผมนะครับซึ่งก็จะนำเสนอตั้งแต่ต้นจนจบนะครับโดยในคลิปที่แล้วครับผมได้นำเสนอเกี่ยวกับตอนที่2เกี่ยวกับงานฐานรากการทำฟุตติ้งต่อหม้อเทพื้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับก็จะเป็นตอนที่3ครับเป็นสเต็ปของงานโครงสร้างและโครงข่าวครับซึ่งผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมกันในคลิปเลยครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามต่อเนื่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปดูกันเลยครับครับเมื่อเดินเข้ามาเราก็จะเห็นรูปทรงของโครงสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกของผมก็จะเป็นทรงนี้นะครับซึ่งที่เคยอธิบายไปก็คือว่าในจุดของตรงจุดนี้นะครับจุดนี้ตัวบ้านนะครับตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือ6เมตรนะครับลึกลงไป 7.5 เมตรนะครับถ้ารวมตัวปั้นลมหน้ากับหลังนะครับข้างหน้า 1.5 เมตรข้างหลัง 1.5 เมตรก็จะเป็น9.5 เมตรนะครับส่วนตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับขนาดความกว้างอยู่ที่6เมตรครับก็ลึกลงไปทั้งหมด6เมตรนะครับด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะครับถ้ารวมห้องน้ำเข้าไปด้วยอีก 1.5 เมตรก็จะเป็น7.5 เมตรนะครับก็เดี๋ยวเราเดินไปดูด้วยกันใกล้ๆครับครับเมื่อเดินเข้ามานะครับก็ในจุดของตัวบ้านนะครับก็จะเดินขึ้นมาตรงนี้นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับทางขึ้นของผมบันไดก็ขั้นหนึ่งนะครับขั้นหนึ่งแล้วก็มาเข้าตรงจุดนี้นะครับจุดนี้ก็เป็นประตูทางเข้าที่วางไว้ก็คือจะเป็นประตูบานเลื่อน2เมตรนะครับแล้วก็เข้ามาตรงนี้ก็จะมีตรงนี้เป็นห้องชั้นล่างนะครับ1ห้องนะครับแล้วก็จะเป็นโซนของครัวฝั่งนี้นะครับแล้วก็เป็นโซนของห้องน้ำนะครับแล้วก็จะมีอีกชั้น2นะครับเรียกว่าชั้นห้องใต้หลังคามากกว่านะครับก็จะเดินขึ้นบันไดตรงฝั่งนี้นะครับแล้วก็ขึ้นบันไดตรงนี้ซึ่งยังทำไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวก็จะมีการทำต่ออยู่นะครับยังผิดแบบไปนิดนึงนะครับแล้วก็ข้างบนนะครับก็จะมีห้องนอนเล็ก2ห้องนะครับ1 2แล้วก็นี่เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ1ห้องนะครับเดี๋ยวเราค่อยอธิบายในครั้งถัดไปนะครับทีนี้เรามาดูครับว่าโครงสร้างที่ผมได้มีการออกแบบไว้นะครับด้วยตัวเองนะครับไม่ได้เป็นสถาปนิกนะครับก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีถูกต้องหรือเปล่าครับยังไงก็ขอคำแนะนำหรือว่าแชร์ประสบการณ์กันด้วยแล้วกันนะครับตัวเสานะครับเสาในตัวบ้านทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด15ต้นนะครับถ้ารวมตัวปั้นลมหน้า2ต้นนะครับแล้วก็ตัวปั้นลมด้านหลังนะครับ2ต้นก็จะเป็น19ต้นนะครับ19ต้นมีบวกห้องน้ำอีก2นะครับ1 2ก็จะเป็น21นะครับแล้วก็จะมีการบวกกับตัวโรงจอดรถนะครับอีก4ก็เป็น25นะครับเสาทั้งหมดผมใช้เสาเหล็กดำนะครับโครงสร้างเหล็กดำขนาด5 คูณ 5 นิ้วนะครับหนาที่ 2.5 นะครับซื้อที่ไทยวัสดุซึ่งผมดูแล้วคือเรามีความหนาที่พอซื้อได้เท่านี้นะครับที่หนาสุดนะครับเพราะว่าหาซื้อยากมากนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวบ้านก็คือสูง3นะครับตัวนี้ครับตัวนี้นะครับผมจะเรียกว่าเป็นตัวอาเสล่างแล้วกันครับตรงนี้ก็หรือว่าจะเป็นขื่อของเรานะครับที่จะเป็นขื่อของชั้น2เนี่ยนะครับก็ผมใช้เหล็ก
กาวาไนท์4คูณ4หนา2.3 นะครับก็คือออกแบบเองประมาณนี้นะครับก็ตัวอาเสล่างทั้งหมดก็จะเป็นเหล็ก4คูณ4หนา 2.3 ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวซอยนะครับตัวซอยของตัวนี้นะครับถ้าดูเราก็จะเห็นตัวซอยตัวนี้นะครับนี่ไปทางนี้นะครับด้านยาวแล้วก็ในส่วนของด้านขวางด้วยตัวนี้ก็จะเป็นผมใช้เหล็ก4กาวาไนท์4คูณ2หนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับที่ออกแบบไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของชั้นบนนะครับชั้นบนถ้าเราดูนะครับตัวเริ่มตั้งแต่เสาแล้วกันครับเนื่องจากว่าในส่วนของการออกแบบชั้นบนเนี่ยผมให้มันมีห้องอยู่3ห้องกว้างตัวนี้ครับ3 เมตรนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วย3 เมตรมันเลยกลายเป็นว่าเสาที่ตั้งมันต้องมีการตั้งเสาอีกต่างหากไม่ได้ต่อกับเสาล่างโดยตรงเนี่ยครับที่เราจะสังเกตเห็นนะครับก็จะใช้เหล็ก4คูณ4กาวาไนท์นะครับ4คูณ4หนา 2.3 นะครับตั้งขึ้นไปนะครับอยู่ที่4 เมตรความยาวนะครับแล้วก็ตัวอกไก่ข้างบนก็จะอยู่ที่4คูณ4หนา2 เมตรนะครับฝังตัวนี้ไปนะครับแล้วก็จันพันก็คือตัวนี้นะครับจันพันเขาเรียกก็ใช้เหล็ก4คูณ2หนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับตัวแปรด้านบนก็จะนี่ครับก็จะอยู่ที่
สำหรับปัญหาและอุปสรรคในขั้นตอนของการทำงานโครงสร้างและโครงเคล้านะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ โดยเฉพาะการกำหนดระยะการเชื่อมของเหล็กนะครับจะต้องถูกต้อง 100% ห้ามผิดพลาดโดยเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาแล้วเนี่ยการรื้อเนี่ยถือว่าเป็นงานช้างเลยครับซึ่งผมมีข้อแนะนำทั้งหมด5ข้อให้เพื่อนๆลองพิจารณาดังนี้ครับข้อ1ครับสำหรับบ้านสไตล์นอร์ดิกตรงจุดโครงสร้างหลังคาการเชื่อมเหล็กจันทันจะต้องอยู่เสมอกับเหล็กอะเสเท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีการเชื่อมเหล็กจันทันวางบนเหล็กอะเสเมื่อไหร่แล้วก็งานช้างเลยนะครับเพราะว่าจะต้องรื้อโครงสร้างหลังคาใหม่ทั้งหมดเนื่องจากว่ามันเสียทรงของบ้านสไตล์นอร์ดิกอันนี้จะต้องกำชับช่างเป็นพิเศษเลยนะครับข้อ2ครับระยะเหล็กคานผลักของพื้นชั้น2จะต้องสัมพันธ์กับขนาดของแผ่นพื้นที่จะปูนะครับยกตัวอย่างถ้าเราวางแผนว่าจะปูด้วยแผ่นพื้นเชื้อราบอร์ดขนาด 1.2 คูณ 2.4 เมตรดังนั้นระยะของคานเหล็กที่จะเชื่อมรองรับแผ่นพื้นเนี่ยจะต้องมีระยะตกที่ 0.6 เมตรและ 1.2 เมตรนะครับเพราะถ้าใช้ระยะอื่นเวลาต่อชนแผ่นพื้นเนี่ยจะไม่สามารถยิงสกรูเพื่อยึดแผ่นพื้นกับเหล็กได้ซึ่งตรงจุดนี้เองครับก็ทำให้ผมต้องเสียเวลามาเชื่อมเหล็กยึดให้ลงตัวอีกครั้งหนึ่งในวงเล็บถ้าวางเหล็กระยะถี่กว่านี้ก็ยิ่งดีครับแต่อาจจะเปลืองงบประมาณในการก่อสร้างครับข้อ3ครับระยะความยาวของชายคาและปั้นลมควรอยู่ที่ 80 เซนติเมตรครับเพื่อให้พอดีกับแผ่นฝ้าที่จะมุงเพราะแผ่นฝ้าสมาร์ทบอร์ดโดยทั่วไปจะมีระยะที่ 1.2 คูณ 2.4 เมตรหรือ 0.8 คูณ 2.4 เมตรแต่ผมดันออกแบบให้2จุดนี้มีระยะความยาวที่ 1.0 เมตรทำให้ผมต้องตัดแผ่นฝ้าสมาร์ทบอร์ดออกเยอะมากทุกแผ่นเลยครับทำให้เสียเวลาและค่าใช้จ่ายโดยใช่เหตุเลยครับข้อ4ครับคือการต่อเสาขึ้นชั้น2ควรต่อจากแนวหัวเสาชั้นล่างขึ้นไปเป็นแนวเดียวกันน่าจะดีกว่าครับแต่ของผมนี่มีการขยับระยะออกและเชื่อมบนขื่อเลยเพราะผมต้องการระยะห้องที่3เมตรทั้ง2ฝั่งนะครับแต่ก็ไม่รู้ครับว่าถูกต้องตามหลักการออกแบบโครงสร้างหรือเปล่ายังไงก็รบกวนเพื่อนๆมาคอมเมนต์แนะนำด้วยแล้วกันนะครับและข้อ5ครับคือระยะโครงกั้นห้องควรอยู่ที่60เซนติเมตรครับเพื่อให้สัมพันธ์กับแผ่นผนังที่จะทำการกุจะคล้ายกับข้อ2ที่กล่าวไปข้างต้นนะครับเพราะแผ่นสมาร์ทบอร์ดกูผนังโดยทั่วไปจะมีระยะที่ 1.2 คูณ 2.4 เมตรเพราะถ้าใช้การวางเหล็กระยะอื่นเวลาต่อชนแผ่นกูผนังจะไม่สามารถยิงสกรูเพื่อยึดแผ่นกับเหล็กได้อันนี้ก็ทำให้ผมต้องเสียเวลามาเชื่อมเหล็กเพื่อยึดแผ่นสมาร์ทบอร์ดอีกครั้งหนึ่งทำให้เสียเวลาไปโดยใช่เหตุเลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตอนที่3เกี่ยวกับสเต็ปการทำโครงสร้างและโครงเคล้าบ้านสไตล์นอร์ดิกในแบบฉบับของผมนะครับก็ต้องออกตัวก่อนครับว่าผมไม่ใช่สถาปนิกหรือช่างออกแบบมืออาชีพนะครับฉะนั้นในเรื่องของระยะโครงสร้างและโครงเคล้าในบางจุดอาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะครับก็รบกวนเพื่อนๆช่วยดูเป็นแนวทางและก็เข้ามาคอมเมนต์นำเสนอแนะได้เลยนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะครับเจอกันในคลิปถัดไปก็จะเป็นตอนที่4ครับเกี่ยวกับเรื่องการมุงหลังคาผนังด้านนอกและพื้นชั้น2นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามต่อเนื่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับ